วันนี้ที่โปรดักพามาชม Mazda 3 รหัส BP นะครับคันนี้เลือกมาติดตั้งโชคและเบรกนะครับโดยโชคเลือกเป็นของ H-Drive รุ่น S-Spec นะครับเป็นช่วงล่างแบบปรับเดียวปรับได้ทั้งสูงต่ำและแข็งอ่อนส่วนเบรกครับตัวนี้เลือกเป็น Brembo เป็นรุ่น FA 022นะครับจะเป็นขนาด4พอร์ตจาน355มิลตัวนี้เป็นจาน2ชิ้นนะครับเป็นจานแต่งของยี่ห้อ Perf ใส่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันดูครับ